ปลาหมออย่างน้อยก็ให้รู้ว่าอย่างนี้ปลานิลยังกินก็กินนะครับเอ้าโดนเฉยลูกปลาตะเพียนมั้งเนี่ยลูกตะเพียนน้อยครับมาแล้วนี่ไงโอ้โหลูกปลานิลปลานิลน้อยครับโอ้โหของนี้เป็นปลานิลด้วยนี่ครับเก็บก่อนมาแล้วปลาซิวนี่ครับอู้ถอนนี่นี่ครับสร้อยนกเขานะครับแล้วเป็นต่อครับแบตหมดเมื่อกี้นี้ไปเปลี่ยนแบตอ้าวลืมหมวกมานี่โอ้โหขยงใบข้าวอีกแล้วนี่ครับเอาเดี๋ยวแมงนี้แล้วเหยื่อเริ่มแห้งแล้วโดนนี่ไงลูกปลาสร้อยนกเขานะครับนี่ชัดเจนไหมวิโอ้โห
อือหือโอ้โหโดนครับบราซิลลงไปลากเลย นี่ครับ อุ้ยเอ้าเอ้ยไปเก็บกันซิวควายว้ายนี่นะครับโทนนี่สร้อยนกเขาน้อย นี่ครับ อุ้ยเห็นมั้ยเห็นเปล่า ตัวน้อย อุ้ยมันวินเว้ยมานี่ขยงอีกแล้ว นี่ครับ เมฆฝนไม่มาเลยมาอีกแล้วครับ โอ้โหปลาทูใส่นกเขา2 ตัวเลย เอาไปแล้วอืมโอ้ว่าแต่โชว์ปลาเริ่มแรงแล้วฝนกล้องมาโอ้ขยงอีกแล้วนี่ครับขยงใบข้าวเราต้องเก็บกล้องกันวะขออนุญาตเก็บกล้องครับฝนตกนะครับ ตอนนี้นี่ขยงใบข้าวอีกแล้วขยงข้าวดีครับนี่ครับเก็บกล้องกันนะครับตอนนี้ก็ขอใครใช้กล้องหัวกล้อง2 ทุ่นนะครับเอาละครับนี่ซอยนกเขาเกี่ยวแมงหางมาด้วยนี่นะครับ
ปลาหมอนี่ครับปลาหมอโอ้โหตัวยาวเฟ้ยเลยครับนี่ไงโทฟี่วันนี้เลยปลาหมอตัวนี้นี่ครับโดนนี่ขยงใบข้าวอีกแล้วแต่ตัวนี้ทำไมมันหนวดดำวะเว้ยไม่ใช่เว้ยนี่ขยงข้างลายครับไม่ใช่ใบข้าวว้าปักเร็วเซอร์เองครับโอ้โหนี่ครับขยงข้างลายโดนจนชินแล้วครับปลาขยงปากเนี่ยนี่ซอยเฮ้ยปลาอะไรเนี่ยซอยลูกกล้วยครับหลุดมาแล้วปลาซิวครับนี่โอ้ยโอ้ยนี่ครับโอ้ยโอ้ปลานิลครับ ปลานิลน้อยมาแล้วนี่ครับปลานิลน้อยอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้ปลานิลยังกินก็กินนะครับเอ้ยนี่เอ้ย